อถือพับได้รุ่นใหม่ออกมาแล้วค่ะ Galaxy Z Flip 6 แล้วก็ Galaxy Z Fold 6เขามีฟีเจอร์ใหม่มากมาย AI น้ำหนักเครื่องแปลภาษาแต่ว่าเรื่องเดียวที่กิฟสนใจตอนนี้คือเรื่องกล้องค่ะรุ่นนี้กับรุ่นที่แล้วที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่ค่อยต่างกันเนี่ยเวลาเอามาถ่ายภาพจริงๆแล้วมันต่างกันแค่ไหนวันนี้จะมาถ่ายเทียบให้ดูเลยค่ะทั้งรุ่น Flip แล้วก็รุ่น Fold เอาให้เห็นกันจะๆไปเลยกิฟจะเริ่มที่รุ่น Z Flip ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรุ่น Z Fold จะอยู่ที่ครึ่งหลังของคลิปเดี๋ยวกิฟจะมาร์กจุดเวลาไว้ให้วันนี้เรามาถ่ายรูปกันที่คาเฟ่ Daily Theory ย่านเจริญนครค่ะกิฟเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าติดใจบรรยากาศร้านแล้วก็ขนมของเขาอร่อยมากเป็นขนมโฮมเมดที่ทางร้านเขาทำเองก็เลยมาเทสมือถือแล้วก็มากินขนมด้วยมาดูสเปคกล้องของรุ่น Flip กันค่ะเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยเขามีอัปเกรดขึ้นมาก็คือเลนส์วายจากเดิมที่ถ่ายได้12ล้านพิกเซลรุ่น Flip 6 ตอนนี้สามารถถ่ายได้ถึง50ล้านพิกเซลแล้วค่ะและเลนส์วายตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ตัวใหม่ด้วยชื่อว่า DCG Dual Conversion Gain ซึ่งเซ็นเซอร์ก็จะมีกลไกการเปลี่ยนแสงเป็นคลื่นไฟฟ้าก่อนแล้วก็ทำให้เซ็นเซอร์เก็บภาพได้เต็มที่แต่พูดไปก็เท่านั้นเนาะเรามาถ่ายภาพแล้วดูผลกันดีกว่าตัวใหม่มีถ่าย50ล้านได้50ล้านพิกเซลเลนส์วายสวยค่ะภาพใหม่ดูดีกิฟก็ถือ2มือคู่กันถ่ายข้างกันอย่างที่เห็นเลยค่ะอันนี้ภาพหลังกล้องแบบไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมเลยภาพที่ได้เนี่ยจริงๆก็คมทั้งคู่นะแต่ว่าโทนสีก็คือต่างกันมากอันนี้อาจจะแล้วแต่คนชอบแต่กิฟว่าตัว Flip 6 โทนสีดูเป็นธรรมชาติขึ้นมากๆดูสีผิวสม่ำเสมอขึ้นดูไม่ติดเหลืองแล้วมันก็ไม่ได้พยายามจะปรับภาพให้คมจนเกินจริงด้วยอย่างภาพเนี้ยสีน้ำเงินเห็นชัดมากว่ารุ่น Flip 5 มันพยายามดึงให้สดจนเกินจริงไปหน่อยอีกอย่างคือเลนส์วายของรุ่นใหม่เนี่ยมันถ่ายได้50ล้านพิกเซลค่ะซึ่ง50ล้านกับ12ล้านของรุ่นที่แล้วเนี่ยขนาดมันต่างกันเยอะอยู่นะส่วนกล้องหน้าของรุ่น Flip จะเหมือนเดิมค่ะก็คือ10ล้านพิกเซลความพับได้ก็คือเราสามารถพับเป็นขาตั้งแล้วก็ส่งสัญญาณมือได้เลยอันนี้สเปคมันเหมือนเดิมภาพที่ได้ก็เลยไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะคิดว่าเดี๋ยวเราลองเซลฟี่ด้วยกล้องหลังกันดีกว่าเธอเล็งมุมตัวเองได้เลยว่ามุมไหนสวยเราก็กะไปถูกมันเหมือนรุ่นที่แล้วเลยก็คือเราสามารถเปิดโหมด Dual Preview ได้ทำให้คนโดนถ่ายสามารถเห็นรูปตัวเองก่อนถ่ายได้ด้วยซึ่งสะดวกมากๆทีนี้กิฟก็เลยลองเอารุ่นเก่ามาเทียบกับรุ่นใหม่คู่กันเลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่ดีเทคเลยอะตัวเก่าอะใช่เหมือนตัวเก่ามันต้องเห็นมือชัดมากๆตัวใหม่มันปึ๊บได้แล้วใช่ปะก็เป็นข้อสังเกตนิดนึงค่ะว่าตัวเก่าจะตอบสนองกับสัญญาณมือช้ากว่ารุ่นใหม่นิดนึงรุ่น Flip 6 เนี่ยเลนส์อัลตร้าไวด์ก็มีเซ็นเซอร์ใหม่เหมือนกันชื่อว่า DSG Dual Slope Gain ก็ทำให้คุณภาพของภาพดีขึ้นเลนส์อัลตร้าไวด์กับรุ่นพับได้เนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ถ่ายสนุกที่สุดแหละอันนี้กิฟอยากลองถ่ายเลนส์วายแบบย้อนแสงจัดๆบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไงก็คือกดถ่ายเลยนะไม่ได้กดปรับความสว่างอะไรเลยให้มือถือมันทำงานออโต้ของมันเองและนี่คือผลที่ได้ค่ะอันนี้เลนส์วายนะคะก็คือเหมือนเดิมแล้วแต่ชอบกิฟว่าตัวเก่ามันพยายามชดเชยแสงมากไปหน่อยตัวก็เลยสว่างแปลกๆแล้วก็ผิวติดเหลืองด้วยสีผิวของรุ่นใหม่ออกมาดูธรรมชาติกว่ากันแบบเยอะเลยเฮ้ยตรงนี้สวยว่ะสวยเดี๋ยวมาลอง Portrait Mode ของรุ่น Flip กันบ้างต้องอันซ้ายคือเครื่องใหม่ขวาคือเครื่องเก่าเราว่าผู้หญิงจะชอบเครื่องนี้เหรอใช่ไหมไม่รู้แต่เราชอบอันนี้ชอบอันนี้เหมือนกันมันดูธรรมชาติกว่าอันนี้เอาภาพมาให้ดูกันตรงๆเลยค่ะกิฟว่าถ้าใครชอบหน้าไบรท์เนี่ยรุ่นเก่าไบรท์กว่านะแต่ถ้าใครชอบให้ภาพดูเป็นธรรมชาติอันใหม่คือชนะเลิศกับอยากให้ลองสังเกตความเบลอของฉากหลังค่ะปกติเวลามันเบลอเนี่ยมันก็จะเบลอเท่ากันหมดใช่ไหมเวลาเราใช้มือถือแต่รุ่นเนี้ยมันเบลอแบบมีระยะห่างยิ่งไกลยิ่งเบลอมากยิ่งไกลยิ่งเบลอน้อยลองสังเกตชั้นวางของด้านหลังดูค่ะข้างขวามันดูเบลอกว่าข้างซ้ายใช่ไหมเพราะมันอยู่ไกลกว่ามันคือการเบลอที่ถูกต้องและรุ่น Flip 6 มีระยะเลนส์คูณ2มาให้ถ่าย Portrait ด้วยกิฟว่าก็สวยไปอีกแบบอันนี้เดี๋ยวเราจะลองฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Zoom ฟีเจอร์ Auto Zoom ก็คือเปิดกล้องขึ้นมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวนะแล้วก็กางมือถือขึ้นนิดนึงมันจะขึ้นเห็นนะอันนี้ Auto Zoom Off กดให้มันเป็น On มันคือฟีเจอร์ที่กล้องจะตามติดเราเหมือนเป็นเงาตามตัวค่ะเพราะกล้องมันจะซูมตามเราไปด้วยสะดวกสำหรับการเซลฟี่ระยะไกลมากเผื่อว่าใครจะได้ใช้พูดถึงซูมรุ่นนี้ซูมเก่งขึ้นด้วยค่ะตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือไม่งงไม่เละเคลียร์ขึ้นเยอะต้องขอบคุณ AI พูดได้เต็มปากว่า Flip 6 ซูมเก่งกว่า Flip 5เดี๋ยวเราลองพกรุ่น Flip ไปถ่ายข้างนอกกันบ้าง
ตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มืดมากนะคะแต่ว่ากิฟก็อยากลองว่าแสงบลูฟ้าแบบเนี้ยกล้องมันจะแปลออกมาว่ายังไงและนี่คือภาพที่ได้แบบไม่ได้แต่งเลยอันนี้รุ่นเก่าจะเหมือนมีไฟ2หน้าเนาะกิฟว่าบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่กิฟกับทีมเนี่ยจะชอบฝั่งขวาที่เป็นของ C Flip 6กันเพราะว่ามันธรรมชาติและเหมือนที่ตาเห็นกว่ามากๆทั้งคอนทราสต์ทั้งสีผิวคือดูไม่หลอกตาเลยอันนี้ดูผิวดีกว่าเยอะเห็นไหมตรงนี้เหลืองอีกแล้วมันเป็นอะไรกับคอมาลองเทสถ่ายภาพตอนกลางคืนกันบ้างค่ะรุ่นที่แล้วเนี่ยมันอาจจะถ่ายกลางคืนเก่งไปนิดนึงภาพกลางคืนที่ได้ออกมามันเลยกลายเป็นสว่างเหมือนภาพกลางวันเลยรุ่นนี้ทำได้ดีขึ้นค่ะลองสังเกตท้องฟ้าดูคือมันยังมืดแบบที่มันควรจะเป็นอยู่แต่ว่าจุดที่มันจะต้องสว่างมันก็สว่างก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีขึ้นมากเลยคอนทราสต์ก็สวยขึ้นด้วยรู้สึกว่าคอนทราสต์อันขวารุ่นใหม่มันคอนทราสต์สวยกว่าแล้วรุ่นใหม่มันถ่ายเลนส์วายได้50ล้านรุ่นเก่ามันได้แค่12ล้านมั้งขอเช็คก่อนอีกแต้มต่อที่พูดไปแล้วคือรุ่นใหม่ถ่ายได้50ล้านพิกเซลค่ะรุ่นเก่าถ่ายได้แค่12ล้านพิกเซลเท่านั้นเองเดี๋ยวลองโหมด Portrait ตอนกลางคืนกันบ้างอย่างแรกที่เห็นเลยคือรุ่นเก่ามันจะยังมีติดแฟลร์อยู่ค่ะเป็นเส้นๆพาดหน้านางแบบซึ่งไม่ใช่เพราะรอยนิ้วมือนะในขณะที่รุ่นใหม่เนี่ยคือกิ้งมากสะอาดมากไม่มีแฟลร์เลยให้ดูอีกรูปหนึ่งพอมีไฟเข้ากล้องตรงๆเนี่ยหน้าจะฟุ้งๆแปลกๆเพราะว่ามันมีแฟลร์จากดวงไฟเนาะแต่ Flip 6เนี่ยดูจะจัดการแฟลร์ได้ดีกว่าอีกอย่างคือพอซูมดีๆเนี่ยมี2อย่างที่กิ๊บสังเกตเห็นค่ะ1ก็คือ noise ตัวรุ่น C Flip 6เนี่ยน้อยลงเยอะ2ก็คือตัวโบเก้คือเวลาเราถ่ายรูปด้วยกล้องแพงๆเนี่ยพวกดวงไฟเวลามันเบลอมันควรจะเบลอเป็นวงกลมมันไม่ใช่เบลอละลายหายไปเลยเพราะงั้นอันเนี้ยรุ่นใหม่คือเบลอแบบถูกต้องเบลอแบบที่ควรจะเป็นเบลอเป็นวงกลมสุดยอดมากกล้องของ C Flip 6ก็จะประมาณนี้ค่ะต่อไปมาดู C Fold 6กันบ้างเทียบกับ C Fold 5เนี่ยสเปคกล้องรวมๆดูเหมือนจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่รุ่นใหม่เลนส์วายเขาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ค่ะชื่อว่า Dual Conversion Gain หรือ DCG ที่เล่าให้ฟังไปแล้วแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ใส่เซ็นเซอร์ Dual Slope Gain หรือ DSG ฟังแล้วมันก็จะงงๆนะแต่ว่าหลังจากลองใช้จริงเนี่ยมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยอันนี้ทีมงานบอกว่าขอพักกินขนมแป๊บเมื่อกี้ลองเอาโฟล์5กับโฟล์6ถ่ายขนมดูถ่าย50ล้านเหมือนกันระยะเดียวกันแต่ว่าเครื่องใหม่คมกว่าไม่รู้ดูออกไหมเดี๋ยวขึ้นรูปประกอบอันนี้ดูกรอบน่ากินกว่า Fresh Cream คุยามัน Fresh Cream ใช่น่ากินมากเลยเห็นเขาบอกว่ามันจะเหมือน Honey Toast แต่ว่าหนึบกว่าอย่างแรกที่กิ๊บอยากลองคือเลนส์วายถ่ายย้อนแสงค่ะถ่ายแบบไม่ปรับอะไรเลยมันจะประมวลผลออกมายังไงลองมองหันไว้ทางเสามากคือสวยค่ะนี่ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งรุ่นเก่าหรืออะไรนะแต่พอย้อนแสงแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะว่ารุ่นใหม่สวยกว่ากันเยอะมันประมวลผลสีผิวออกมาเป๊ะกว่ากันเยอะเลยคราวนี้ลองแบบไม่ย้อนแสงมากให้แสงเข้าด้านข้างๆของหน้าแทนถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคิดว่ารุ่นเก่ามีความพยายามจะสีสดสีแดงสดมากสีผิวก็ส้มมากสีไม้ก็ติดไปทางเหลืองรุ่นใหม่ดูจะทำออกมาสีดูเป็นธรรมชาติกว่าอันใหม่ดูดีกว่าแต่แสงในเชิงว่าสีมันตรงกว่าสมมติว่าสียีนอย่างเงี้ยใช่ยีนอันนี้มันโดนดึงแซดกว่าอันนี้แซดอันเนี้ยมันดูเวอร์นะมันดูแซดไปรุ่นใหม่สีจะสมจริงกว่ารุ่นเก่ามันเหมือนมันดึง saturation ให้ขึ้นกางเกงยีนเงี้ยสีมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่หน้าอันใหม่ก็ดูดีกว่านะดูคอนทราสต์ระหว่างสีผิวกับสีผนังอ่ะอันนี้สีผนังรุ่นเก่ามันเหลืองหน้ามองเครื่องใหม่อันนี้ลองเทสแบบคูณ4อันนี้กิ๊บลองใช้กล้องซูมดูค่ะว่าซูมแล้วเป็นยังไงบ้างปรากฏว่า C Flip 6ซูมแล้วสวยกว่าเดิมเยอะมากชัดเจนมากใครสายซูมก็สบายใจได้ย้อนแสงแล้วผิวยังดูดีอยู่เลยส่วนอันนี้คือภาพโหมด Portrait ของ C Fold 5แล้วก็ C Fold 6ค่ะเรื่องสีผิวเราไม่พูดแล้วเนาะเราเห็นกันชัดแล้วแต่มาดูความเบลอกันดีกว่าคือมันเบลอไล่ระดับกว่าใช่ป้ายอันนี้ก็ชัดกว่าเพราะมันอยู่ใกล้เรามากกว่าถูกไหมแต่อันนี้มันก็ไม่ได้มันอยู่ใกล้เราแต่มันเบลอเท่ากับอันนี้มันเหมือนมันอยู่หลังดูเดฟเท่ากับการเบลอที่ถูกต้องคืออะไรอยู่ใกล้ต้องเบลอน้อยกว่าอะไรที่อยู่ไกลค่ะถ้าลองสังเกตขาเก้าอี้ดูเนี่ยในรุ่นใหม่ขามันจะเบลอน้อยกว่า
ซึ่งมันถูกต้องเพราะว่าเก้าอี้อยู่ใกล้เรามากกว่าเพราะงั้นการไล่ระดับความเบลอเนี่ยคิดว่ารุ่นใหม่ทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลยบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำหรับคนที่ถ่ายรูปเป็นประจำเนี่ยคิดว่าของแบบนี้มันสังเกตเห็นได้ง่ายมากต่อไปเดี๋ยวมาลองเลนส์อัลตร้าไวด์กันค่ะมานี้บ้าง1 2 3โอเคอันเนี้ยเทียบยากเหมือนกันนะเพราะว่ากิฟรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนชอบถ้าใครชอบภาพแบบฟรุ้งฟริ้งเนี่ยอาจจะชอบรุ่นเก่ามากกว่าแต่ถ้าใครชอบให้ดูธรรมชาติอันนี้มันจริงกว่าอันนั้นมันมีจริง กิฟยังยืนยันคำเดิมว่าแล้วแต่คนชอบก็เอามาเทียบให้ดูแล้วตัดสินใจกันเองอันนี้กิฟอยากลองเซลฟี่ด้วยกล้องหลังตอนกลางคืนบ้างคืออันนี้เมื่อกี้ลองให้นายาเซลฟี่แบบใช้กล้องหลังก็คือใช้กล้องหลัง50 ล้านเหมือนกันคืออันเนี้ยบางคนอาจจะชอบอันนี้เพราะว่าหน้ามันผ่องกว่าเนาะแต่ว่าเรา2 คนชอบอันนี้มันดูสมจริงกว่าใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันดูเหมือนมันดูโกลเกินจริงไปหน่อยสำหรับเราเรารู้สึกว่าอันนี้มันแบบว่าเรียลไทม์มากกว่ากับไฟตอนนี้เหมือนเดิมเลยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลยค่ะดูแล้วตัดสินใจกันเอาเองได้เลยต่อไปมาลอง Portrait Mode กันบ้างอันนี้คือจึ้งมากคิดเห็นไฟมันเยอะดีก็เลยคิดว่า Portrait Mode น่าจะเหมาะและนี่คือภาพที่ได้จาก C45 และ C46 ค่ะเอาแค่เผินๆคิดว่า C46 ก็สวยกว่าแบบสวยกว่าเยอะจุดแรกเลยคือดูตรงผมค่ะรุ่นใหม่เก็บเนียนกว่าเดิมมาก2ก็คือโบเก้อย่างที่บอกมันไม่ได้เบลอเฉยๆมันเบลอเป็นวงกลมมันเบลอแบบถูกต้องนี่คือหน้าชัดหลังเบลอที่ถูกต้องมันต้องแบบนี้ขอปรบมือให้ทีม Samsung สุดท้ายแล้วใครจะชอบสไตล์ภาพรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ชอบรุ่นโฟลหรือรุ่นฟลิปก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับกิฟเนี่ยตัวกล้องรุ่นใหม่มันดีขึ้นชัดเจนมากทั้ง2รุ่นเลยแต่นอกจากกล้องมันก็ยังมีฟีเจอร์ AI อีกสารพัดที่วันนี้ยังไม่ได้พูดถึงวันนี้เอาแค่กล้องอย่างเดียวก็จุกแล้ววันนี้ขอบคุณร้าน Daily Theory สำหรับสถานที่แล้วก็ขนมอร่อยๆนะคะใครสนใจโฟลใครสนใจฟลิปบอกกันหน่อยวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า